ับสำหรับเพลงนี้อยู่ในคีย์ B flat นะครับซึ่งอินโทรจะประกอบด้วย4คอร์ดแต่วน2รอบนะครับก็คือคอร์ดนี้ B E flat major 7ครับ D minor 7 C minor 7แล้วก็ B flat major 7ครับทีนี้เท่าที่ผมแกะมาเนี่ยก็จะเล่นประมาณนี้เดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูนะครับครับสำหรับอีกวิธีหนึ่งของการเล่นเพลงนี้ให้อยู่ในคีย์เดิมนะครับแต่ว่าเราจะใช้เขาเรียกว่าลดการทาบคอร์ดลงไปให้เหลือคอร์ดทาบแค่เพียงคอร์ดเดียวนะครับก็คือเราจะใช้คาโป้หนีบช่องที่3ครับจากนั้นเราก็จะเล่นเปลี่ยนจากคอร์ด E flat major 7เป็น C major 7ครับนี่นะครับก็ B minor 7แล้วก็ A minor 7ครับแล้วก็ G ครับการเล่นแบบนี้ก็จะทำให้ง่ายขึ้นในคนที่ยังจับคอร์ดทาบไม่ได้นะครับจะสะดวกขึ้นมานิดนึงทีนี้เราก็จะมาเล่นกันประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ C major 7เหมือนกันนะครับก็ลองฝึกกันช้าๆดูนะครับเพลงนี้ไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างเพราะมากๆทีเดียวนะครับ